สวัสดีครับนี่เราเข้าสู่รายการเกมออนไลน์ใน EP ที่3วันนั้นนะครับผมมีข่าวจะมาแจ้งครับผมได้ทำคลิปนี่ก็เป็นคลิปใหม่ของผมแล้วนะครับเกมออนไลน์ซึ่งได้ผ่านมาหลายคลิปด้วยเหมือนกันนะครับหลายคนคงงงว่าเป็นคลิปของใครนะครับงั้นเรามาดูอะไรดีกว่าวันนี้ผมก็จะมานี่นะครับมาลุ้นนี่นะครับอะไรหัวใจนางฟ้านะครับรอดูรางวัลไม่สนใจมากนะก็เป็นป่าลึกลับกันครับผมอะไรพร้อมนะมันเล่นเลยว่ามาดีเลยซื้อไม่เอาครับจนได้เงินก่อนเลยไม่เอาเป็นที่หนึ่งแล้วก็ทาง80ก็มันได้เงินอะไรครับมันใครชอบกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับอยากให้คนมาดูเยอะๆเลยครับผมเมนกันแล้วไงนี่จะเป็นเดี๋ยวอีกไม่นานจะทำบรรยากาศชุดที่ EP ที่3แล้วนะครับผมไปดูกันด้วยนะครับดูเยอะๆเลยครับผมไม่นำแต่ต้องการอะไรวะว่าอะไรวะไอ้นักสำรวจเหรอไม่จำเป็นไม่ต้องไปใช้นะเล่นในร้านนี่วะล่ะไม่เห็นเยอะเลยไม่ใช้เลยหาคนใช้เลยมาทำไมตอนนี้วะไม่เห็นน้ำตาให้มาเสียหน้าหมดเลยมาจุดยอดเลยค่ะซับมากันที่4เต็มแล้วได้ในกล่องนี้ผมไม่มีอะไรทำเหมือนกันโอ้ยได้ป่ะนะไม่รู้ว่าไงก็ต้องได้ไม่ได้เลยเขาอยากได้เฮ้ยขอบคุณครับอันนี้ไม่ได้ชัวร์โอ้โหมีใครไปช่วยมีแล้วก็เนี่ยไม่ค่อยได้นะ
โอ้ยสุดยอดอร่อยแล้วแบบนี้โอ้ยนี่ครับโอ้ยไม่ได้น่าจะไม่ได้เลยขอให้ได้โอ้ยก็ไม่ได้ครับผมก็ต้องจบการรีวิวกันไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ